สวัสดีครับผมชื่อเดชชัยวิจิตรชัยครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่1-4ครับได้เป็นอาหารครับ อาบุญครับไข่พะโล้ครับแตงโมครับอร่อยครับแซ่บครับอร่อยครับ อร่อย อร่อย1,000%ครับโอ้ยจะไม่ขอโทษ ผมดาบตำรวจสมควรสามัคคีธัญญาครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคดุสิตนะครับถ้าเทียบเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับอาหารกลางวันก็ไม่ได้เลี้ยงแบบทุกวันการรับประทานอาหารของเด็กในตอนนั้นไม่น่าจะได้รับสารอาหารครบ5 หมู่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยส่วนการไปจับจ่ายซื้อของในตลาดสดมาเพื่อประกอบเลี้ยงให้นักเรียนเนี่ยมันยุ่งยากทั้งการเดินทางพื้นที่ที่ตั้งอยู่ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้ก็ความสูงระดับน้ำทะเลก็ 1,080 เมตรเมื่อก่อนก็จะเป็นสภาพถนนดินแดงนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าก็มาไม่ถึงถ้าส่งผลต่อเด็กโดยตรงก็จะมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เจ็บป่วยบ่อยการเรียนก็ไม่ทันเพื่อนปัญหาเหล่านั้นก็คิดว่าน่าจะหมดไปนะครับก็ได้รับทุนอาหารกลางวันจากมูลนิธิพระยาพิรมภักดี ถ้าเรามองว่าทุนอาหารกลางวันเป็นเพียงแค่เงินที่เอาไปแปรเปลี่ยนเป็นมื้ออาหารเนี่ยใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ก็คงไม่เพียงพอเนื่องจากว่ามันก็จะหมดไปเป็นมื้อทุนอาหารกลางวันของมูลนิธิพระยาพิรมภักดีเกิดขึ้นเมื่อ35 ปีที่แล้วนะครับก็ได้ให้ทุนอาหารกลางวันกับโรงเรียนประมาณ80 กว่าโรงเรียนในมูลค่าแต่ละปีประมาณ18 ล้านบาทไม่ใช่โรงเรียนเดิมจะได้รับทุนตลอดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่35นะครับบางโรงเรียนก็มีความพร้อมเนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะนำทุนที่ได้จากเราเนี่ยไปตั้งต้นและไปต่อยอดทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สามารถดูแลนักเรียนของตัวเองได้ในระยะยาวมันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าได้รับทุนเป็นปีที่2แล้วครับก็ได้ดำเนินการจัดสรรก็เอาไปลงกับกิจกรรมเกษตรการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เกิดการหมุนเวียนภายในอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้แบบทฤษฎีทั้งการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พื้นเมืองด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงไว้ประมาณ50 ตัวนะครับก็ให้รับผิดชอบให้อาหารแล้วก็ทำความสะอาดอันนี้ก็เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่นะครับประเภทของไก่ที่เลี้ยงยากก็คือไก่ไข่นี่แหละครับ1ถ้าอาหารเยอะ2น้ำไม่มีวันเดียวหรือว่าไม่ได้กินก็ไม่ไข่หรือตกใจก็ไม่ไข่อันนี้คือโรงเรือนสุกรนะครับสุกรพันธุ์เหมยซานตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเป็นปลานิลกับปลาทับทิมก็ประมาณ 1,500 ตัวตอนจับใหม่ๆเราก็จะเป็นการให้อาหารแล้วก็ทอดแหวถ้านานๆไปถ้ามันเริ่มจะน้อยลงเราก็โดยการสูบน้ำออกแล้วก็จับปลาทีเดียวโซนไม้ผลนะครับก็จะมีกล้วยมีลิ้นจี่ชมพู่มีมะไฟแล้วก็มีขนุนพื้นที่การปลูกผักก็จะเป็นถั่วนะครับผักกะหล่ำแล้วก็ผักกาดตรงที่เป็นต้นนี่ก็จะเป็นผักชายาแล้วก็มีแตงกวาตอนนี้ก็มีผักบุ้งอยู่วันนี้ตอนเย็นเราก็จะเอานักเรียนที่มีแปลงรับผิดชอบของตัวเองนะครับก็ไปตัดแปลงผักของตัวเองที่ปลูกไว้เตรียมไว้ให้กับแม่บ้านที่จะมาประกอบเลี้ยงพรุ่งนี้ก็จะเป็นเวรผู้ปกครองของนักเรียนเองนะครับที่แบ่งเวรกันมาเหมือนทำกับข้าวให้ลูกกินนะฮะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยยังการบริหารการจัดการต่างๆก็ยังไม่คล่องไม่สะดวกนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนอกจากจะมีผลผลิตที่นำมาเป็นอาหารกลางวันได้พอเพียงแล้วมันยังมีผลผลิตที่เหลือพอที่จะให้นักเรียนซื้อกลับไปบริโภคที่บ้านได้ในราคาถูกแล้วก็เหลือเพียงพอที่จะนำไปขายในตลาดทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์จากการทำงานร่วมกันแล้วก็ได้เรียนรู้การรับผิดชอบต่อตนเองก็อยากจะบริหารจัดการให้มันมีกองทุนเกิดขึ้นหมายความว่าปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แล้วก็ขายเอากำไรเล็กน้อยนะครับเงินงอกเงยขึ้นมาตอนนี้ก็ยังมีโครงการที่จะขยายจะเลี้ยงเป็ดไก่เนื้อเพิ่มเติมอยากจะทำให้ครบวงจรแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยทุนอาหารกลางวันก็คือทุนที่ใช้ในการสร้างอนาคตของชาติเพราะว่าเด็กทุกคนที่อยู่ตามโรงเรียนต่างๆก็กำลังจะเติบโตขึ้นมาเพราะฉะนั้นการให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขหรือว่าด้านอาหารกลางวันต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการที่จะนำพาสังคมนำพาครอบครัวของเขาเองหรือแม้กระทั่งภาพใหญ่ก็คือประเทศเนี่ยเดินไปสู่จุดที่มันเข้มแข็งกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้